สวัสวัสดีสดีครับค่ะค่ะกลับมาพบกับ Sustainability Move Series ของ Baker McKenzie นะคะในคลิปแรกเราก็ได้พูดคุยกันไปแล้วเกี่ยวกับภาพรวมของเรื่อง ESG รวมถึงความสำคัญว่าทำไมผู้ประกอบการควรที่จะเริ่มให้ความสนใจในเรื่องนี้กันแล้วนะคะส่วนในคลิปนี้ค่ะเราก็จะมาเจาะลึกและพูดคุยกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องตัวอักษรย่อตัวแรกนั่นก็คือตัว E ค่ะซึ่งในวันนี้ก็เป็นโอกาสดีมากๆนะคะที่เรามีพาร์ทเนอร์3ท่านจากทีม ESG ของ Baker McKenzieที่จะมาร่วมพูดคุยกันในประเด็นหัวข้อเรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะขออนุญาตแนะนำพาร์ทเนอร์ทั้ง3ท่านนะคะท่านแรกคุณบุรินทร์สานุชค่ะท่านที่2คุณออนสิริสมานมิตรค่ะและท่านที่3คุณน้ำเอกเล็กเฟื่องฟูค่ะก่อนอื่นอยากจะขอให้คุณบุรินทร์ช่วยอธิบายความหมายของตัวอักษรย่อตัว E ใน ESG ก่อนเลยค่ะครับ E ย่อมาจาก environmental นะครับเป็นปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์และประเมินว่าธุรกิจของเราเนี่ยบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมได้ดีขนาดไหนโดยเราก็ต้องมาดูว่าธุรกิจของเราเนี่ยส่งผลกระทบอะไรกับสิ่งแวดล้อมบ้างแล้วเรามีวิธีจัดการกับผลกระทบที่ว่านี้ยังไงโดยเราพิจารณาหลายด้านนะครับยกตัวอย่างเช่นเราต้องดูว่าเราทำถูกต้องตามมาตรฐานตามกฎหมายสิ่งแวดล้อมครบถ้วนหรือเปล่ามีแผนการในการลดการปล่อยของเสียและมลพิษยังไงนะครับตลอดจนการดูเรื่องการใช้พลังงานทดแทนและการรีไซเคิลซึ่งเราก็จะต้องดูทั้งประกอบกิจการของเราเองและรวมไปถึง supply chain ทั้งหมดของเราด้วยนอกจากนี้มันก็จะมีประเด็นสำคัญที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change เช่นธุรกิจของเราเนี่ยมีเป้าหมายในการลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือเปล่าครับค่ะแล้วในประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะมีเทรนด์อะไรที่น่าสนใจบ้างครับอย่างที่พูดถึงเมื่อตะกี้นะฮะก็คือว่าประเด็นสำคัญเนี่ยประเด็นหนึ่งในปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมของ ESG ก็คือ climate change ในเรื่องนี้มีการประชุมครั้งสำคัญนะที่เพิ่งจบไปก็คือ COP26 COP26 เนี่ยคือ United Nations Climate Change Conference ครั้งที่26ที่จัดขึ้นที่เมืองกลาสโกว์เป็นการประชุมของผู้นำระดับโลกจากเกือบ200ประเทศนะเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับความคืบหน้าด้าน climate change แล้วก็มีการเจรจาเพื่อพยายามบรรลุข้อตกลงว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่อง climate change เนี่ยต่อไปยังไงครับเห็นว่าคุณบุรินทร์พูดว่าเป็นการประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งสำคัญครั้งหนึ่งใช่ไหมคะทำไมถึงถือว่าสำคัญมากเพื่อทำความเข้าใจถึงความสำคัญของ COP26 เนี่ยต้องเล่าย้อนไปนะฮะไปถึง COP ครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้ก็คือ COP21 ที่ก็จัดขึ้นในกรุงปารีสในปี 2015 เป็นครั้งแรกที่มีเรื่องสำคัญมากเกิดขึ้นนะฮะก็คือการที่ทุกประเทศที่เกี่ยวข้องเนี่ยตกลงที่จะร่วมมือการรักษาอุณหภูมิโลกไม่ให้สูงขึ้นเกิน 2 องศาเซลเซียสโดยก็ตั้งเป้ากันไว้ที่ 1.5 องศาเซลเซียสซึ่งเหตุการณ์สำคัญครั้งนี้ครับทำให้เกิด Paris Agreement ขึ้นภายใต้ข้อตกลงเนี้ยประเทศต่างๆต้องจัดเตรียมแผนการลดการปล่อยมลพิษระดับชาติซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า Nationally Determined Contribution หรือ NDC เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายการรักษาอุณหภูมิโลกไม่ให้สูงเกิน 1.5 องศาเซลเซียสเนี่ยประเทศต่างๆเนี่ยก็ตกลงว่าต้องมีการอัปเดตนะครับมีการปรับปรุงแผน NDC เนี่ยทุกๆ 5 ปีซึ่ง COP26 เนี่ยเป็นเดดไลน์ครั้งแรกที่ประเทศต่างๆต้องปรับปรุงแผน NDC นับตั้งแต่ Paris Agreement เกิดขึ้นครับแล้วผลการเจรจาของการประชุม COP26 นี่เป็นยังไงบ้างครับมีการบรรลุข้อตกลงหลายเรื่องนะอย่างเช่นการลดการใช้ถ่านหินน้ำมันการลดการทำลายป่าการลดการปล่อยก๊าซมีเทนและการให้การสนับสนุนด้านการเงินนะโดยประเทศภาคีให้กับผู้ประเทศกำลังพัฒนาแล้วก็ประเทศต่างๆนี่ก็มีการตกลงที่จะจัดเตรียมแผนแบบการภายในสิ้นปี 2022 เนี่ยนะฮะโดยจะมีการปรับปรุงเป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตกปีลงประมาณ 20-25% เนี่ยภายในปี 2030 นอกจากนี้ก็จะมีการเจรจาตกลงเรื่อง Paris Agreement Rulebook เนี่ยเพื่อใช้เป็นคู่มือและแนวทางสำหรับการดำเนินงานภายใต้ Paris Agreement ให้กับประเทศสมาชิกครับแล้วประเทศไทยเองอะค่ะคุณบรินทร์มีนโยบายที่เกี่ยวข้องในเรื่องพวกนี้ยังไงบ้างคะครับในการประชุม COP26 เนี่ยประเทศไทยก็ได้มีการประกาศจุดยืนนะฮะเดินการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero Emission เนี่ยภายในปี 2065 แล้วก็ยังมีแผนพลังงานแห่งชาติโดยมีมาตรการต่างๆนะเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเช่นการเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานทดแทนแล้วก็พลังงานสะอาดในโรงงานไฟฟ้า
ก็โปรโมทการใช้รถยนต์ไฟฟ้าลดการผลิตและการใช้พลังงานทดแทนและให้ประเทศไทยเนี่ยลดการพึ่งพาการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลนอกจากนี้ก็ยังมีการจัดทำและพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วก็การสนับสนุน Green Jobs ซึ่งเป็นงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นนักออกแบบและช่างเทคนิคแห่งโซลาร์เซลล์หรือโรงงานรีไซเคิลเป็นต้นครับค่ะคุณน้ำเอกคะแล้วในส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการนะคะมีเทรนด์เรื่อง ESG สิ่งแวดล้อมอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมคะครับได้เลยครับก็จริงๆเราคงเคยได้ยินเรื่องศัพท์ที่ว่า sustainable development กันอยู่แล้วนะครับแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับง่ายๆก็คือปัจจุบันเนี่ยเวลาเราจะมาวัดความสำเร็จของเราในการประกอบกิจการเนี่ยเราคงไม่สามารถเน้นผลกำไรทางธุรกิจเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จอย่างเดียวได้อีกต่อไปละนะครับมันจะต้องคำนึงถึงประเด็นอื่นๆนะครับซึ่งรวมถึงประเด็นการรักษาคุ้มครองสิ่งแวดล้อมมาเป็นสิ่งสำคัญในการวัดความสำเร็จของตัวเองด้วยนะครับทีนี้นอกจากตัวผู้ประกอบการเองเนี่ยที่มีเทรนด์ตรงนี้แล้วเนี่ยตัวผู้บริโภคเองก็มีเทรนด์เราก็เปลี่ยนไปด้วยเหมือนกันนะครับคือตอนนี้เนี่ยผู้บริโภคเองก็มาให้ความสำคัญกับสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะครับโดยยอมที่จะจ่ายแพงขึ้นเพื่อที่จะได้เลือกซื้อเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่มาจากบริษัทที่เขามีจิตสำนึกหรือว่ามีการสนับสนุนการปกป้องสิ่งแวดล้อมนะครับไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มของผู้บริโภคเองที่เปลี่ยนไปสู่สิ่งที่เขาเรียกกันว่า eco conscious มากขึ้นนะครับก็พูดง่ายๆอย่างเมื่อกี้แล้วครับว่าเรายินดีที่ยอมจ่ายแพงขึ้นอีกนิดนึงถ้าเกิดสินค้าหรือบริการที่เราจะได้รับกลับมาเนี่ยนอกจากจะมีคุณภาพแล้วเนี่ยมันยังช่วยลดการสร้างปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมให้กับสังคมได้อีกครับใช่ค่ะแล้วในเรื่องของภาพรวมของ ESG สิ่งแวดล้อมอะค่ะไม่ว่าจะเป็นกฎเกณฑ์หรือว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องเนี้ยค่ะของประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยมีพัฒนาการยังไงบ้างคะจริงๆมันก็มีการพัฒนาขึ้นมาต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะประเทศในพวกยุโรปหรือว่าอเมริกาเองนะครับจริงๆสาเหตุหลักจริงๆมันก็คงเกิดมาจากความกังวลเรื่องภาวะโลกร้อน climate change เนี่ยแหละนะครับซึ่งทำให้เวทีระดับโลกต่างๆเนี่ยเรามากำหนดทิศทางกันใหม่หลายเรื่องนะครับเราอาจจะเคยได้ยินว่าการเก็บภาษีคาร์บอนนะครับ Carbon Border Adjustment Mechanism หรือว่าไหนจะมีข้อกำหนดเกี่ยวกับสินค้าที่ยั่งยืนนะครับ Sustainability Product Initiative อีกนะครับนอกจากนี้จริงๆในระดับแต่ละประเทศเองอย่างอังกฤษเองจริงๆเนี่ยเขาก็เป็นตัวตั้งตัวตีเป็นประเทศแรกๆเลยที่กำหนดเป้าหมายใหม่ในการลดคาร์บอนให้เป็นศูนย์ให้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็บรรจุออกมาเป็นกฎหมายออกมาแล้วจริงๆนะครับเมื่อเดือนมิถุนา2564ที่ผ่านมาแล้วทางนี้เขาก็พยายามทยอยผลักดันกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องตามมาเต็มไปหมดเลยครับเราในส่วนของประเทศไทยเองอะค่ะเรามีกฎหมายเฉพาะในเรื่อง ESG สิ่งแวดล้อมแล้วหรือยังคะจริงๆก็เอาเข้าจริงๆของเรา ESG สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็ยังค่อนข้างใหม่นะครับเราก็คงยังไม่มีกฎหมายอะไรเกี่ยวกับ ESG ที่ชัดเจนหรอกแต่ทีนี้เราก็ต้องอย่าลืมว่ายังไงเราก็ยังมีกฎหมายสิ่งแวดล้อมของไทยเองอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดอยู่แล้วนะครับซึ่งผู้ประกอบการหรืออย่างพวกเราก็ต้องมีหน้าที่ต้องทำตามให้ถูกต้องอยู่แล้วเพราะถ้าเกิดเราไม่ทำตามมันก็มีโทษตามมาตามปกติอยู่แล้วครับค่ะตอนนี้ก็เริ่มเห็นว่ามีบางองค์กรนะคะที่เข้ามาทำการวัดคะแนน ESG ของแต่ละบริษัทกันแล้วนะคะในประเด็นนี้ค่ะมันจะเกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการได้ยังไงบ้างคะโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่อาจจะยังไม่ได้เริ่มทำในเรื่องของ ESG อ่ะใช่ครับเพราะว่าแต่ในทุกคนก็อาจจะเคยได้ยินเรื่องแบบมีการให้คะแนน ranking ESG ต่างๆใช่ไหมมาจัดอันดับบริษัทนี้ ranking ESG ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับทีนี้ผลที่ตามมาจริงๆมันก็คือเนี่ยเวลานักลงทุนเขาอยากจะมาลงทุนกับบริษัทเราเขาก็จะไปดึงเอา ranking ESG ตรงนี้แหละมาเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจว่าเขาจะลงทุนกับเราดีไหมนะครับถ้าปรากฏ ranking ESG เราไม่ดีนะครับสู้บริษัทอื่นไม่ได้ที่เขาให้ความสนใจกับ ESG ในเรื่องสิ่งแวดล้อมได้ดีกว่าเราแล้วเขาอาจจะมีมาตรการที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ดีกว่าผลสุดท้ายนักลงทุนเขาก็อาจจะเลือกไปลงทุนกับบริษัทอื่นบริษัทคู่แข่งของเราพวกนั้นไปนะครับโอเคค่ะคือเท่าที่ฟังมาค่ะจะคล้ายๆกับว่า ESG สิ่งแวดล้อมในตอนนี้ค่ะในบางมุมอาจจะยังเป็นเพียงมาตรการที่บริษัทจะเลือกทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะจะมีกรณีไหนบ้างไหมคะที่บริษัทอาจจะถูกบังคับให้ต้องทำตาม ESG เรื่องสิ่งแวดล้อมอะจริงๆก็มีอยู่นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะยังไม่มีกฎหมาย ESG บังคับตรงนี้แต่
แต่เขาจริงๆบางบริษัทเราจริงๆอย่างท่านผู้ฟังก็อาจจะเคยพบมาแล้วแหละจากประสบการณ์ของตัวเองใช่ไหมครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างบางทีลูกค้าเราจริงๆอาจจะเป็นคนบังคับให้เรานะครับรวมถึงซัพพลายเออร์ของเราในซัพพลายเชนทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีมาตรการสิ่งแวดล้อมที่ดีและนอกจากการมีมาตรการที่ดีแล้วเราก็ต้องดำเนินการตามมาตรฐานดังกล่าวให้เป็นที่น่าพอใจกับเขาด้วยนะไม่งั้นเขาก็ไม่มาทำธุรกิจกับเรานะครับไม่ซื้อของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการบังคับอย่างเห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับและนอกจากนี้จริงๆเนี่ยผมว่ามันพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะมันก็ยังมีประเด็นเรื่องชื่อเสียงของเราอีกนะครับคือถ้าเรามองในมุมหนึ่งถ้าเราทำ ESG เรื่องสิ่งแวดล้อมดีใช่ไหมครับเราได้เรตติ้งคะแนนดีมากก็มีชื่อเสียงนะครับพนักงานคนอื่นๆเขาก็อยากมาทำงานกับเราคนนักลงทุนก็อยากมาลงทุนกับเรานะครับตัวลูกค้าก็อยากจะซื้อของเรานะครับแต่ทีนี้เรามองในทางกลับกันแต่ถ้าเกิด ESG เราไม่ดีหรือแย่ไปกว่านั้นเนี่ยกิจการเราดันไปมีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับลงข่าวทั่วไปเต็มไปหมดเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับชื่อเสียง PR ไม่ดีตามมากับเราแน่นอนครับผมขอบคุณมากค่ะคุณออนสิริคะจากที่ได้ฟังคุณบุรินทร์แล้วก็คุณน้ำเอกอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง ESG สิ่งแวดล้อมมาเนี่ยก็จะเห็นว่าเรื่อง ESG เนี่ยมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็หลายๆคนก็เริ่มตื่นตัวในเรื่องนี้กันมากขึ้นนะคะในส่วนของผู้ประกอบการหรือบริษัทเนี่ยค่ะแปลว่าเราต้องเริ่มเตรียมตัวในเรื่อง ESG แล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะเพื่อให้การทำธุรกิจเนี่ยเป็นไปอย่างยั่งยืนอย่างที่คุณบุรินทร์และคุณน้ำเอกบอกไว้แล้ว ESG เนี่ยกลายเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับธุรกิจสมัยใหม่นะคะที่จะต้องรับมือและวางแผนไม่ว่าจะเป็นนโยบายเกี่ยวกับ ESG หรือขั้นตอนการดำเนินงานเพื่อให้เป็นไปตามแผนงานเพื่อความยั่งยืนดังกล่าวนะคะสิ่งสำคัญสำหรับธุรกิจต่างๆที่ดำเนินอยู่ในขณะนี้นะคะในมิติของสิ่งแวดล้อมเนี่ยผู้ประกอบการอาจจะลองสำรวจตรวจสอบการดำเนินงานไม่ว่าจะเป็นการผลิตหรือการให้บริการในเบื้องต้นนะคะว่าขั้นตอนไหนในการดำเนินธุรกิจของเราเนี่ยที่จะสามารถเพิ่มมาตรการที่ทำให้การปล่อยของเสียหรือการสร้างมลพิษลดลงทั้งนี้ไม่ว่าจะมีกฎหมายบังคับอยู่แล้วหรือว่ายังไม่มีก็ตามนะคะนอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถเรียนรู้ได้จากหน่วยงานอื่นที่ได้รับการยอมรับแล้วหน่วยงานที่มีส่วนในการดำเนินธุรกิจของเรายกตัวอย่างเช่นนะคะนักลงทุนธนาคารหรือสถาบันการเงินที่เป็นเจ้าหนี้ของเราตลอดจน stakeholder ต่างๆอันได้แก่ลูกค้าเนี่ยนะคะหรือแม้แต่พนักงานของเราเองนี้รายละเอียดเกี่ยวกับการวางแผนหรือปรับปรุงนโยบายให้มัน compatible หรือส่งเสริม ESG นี้ทีมงานของเราน่าจะมีโอกาสมาแชร์ให้ทุกท่านฟังในโอกาสต่อไปค่ะค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณพาร์ทเนอร์ทั้ง3ท่านมากๆเลยค่ะที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะแล้วก็หวังว่าท่านผู้ฟังก็จะได้รับความรู้เพิ่มเติมกันไปแล้วนะคะเกี่ยวกับประเด็นในมิติด้านสิ่งแวดล้อมค่ะส่วนในคลิปต่อๆไปนะคะพวกเราก็จะไปเจาะลึกและพูดคุยกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวอักษรตัว S แล้วก็ตัว G นะคะหรือ ESG ในมิติด้านสังคมและธรรมาภิบาลต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะครับสวัสดีครับ